It's really nice to stand here in front of you for the first time. เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่วันนี้ได้ขึ้นมายืนหน้านี้เป็นครั้งแรก I can feel that my knees are shaking, รู้สึกว่าเข่ากำลังสั่น but on the other hand, I feel blessed. แต่ว่าในอีกมุมหนึงก็รู้สึกว่าได้รับพระพร Anyway, how was your week? สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ Did you make yourself a channel of blessing to other people? ได้ทำตัวเองเป็นที่รับพระพรสำหรับคนอื่นนะคะ I hope so. หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Was your week full of love since last Thursday was Valentine's Day? แล้วชีวิตของพวกเราเต็มไปด้วยความรักหรือเปล่าคะเพราะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเพิ่งจะผ่านไปแล้วกัน This morning, the center of my message is about love. วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะพูดกันถึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก Do you really love Jesus? ท่านทั้งหลายรักพระเยซูจริงๆหรือเปล่า Many people make resolutions and promises they don't keep. มีหลายคนนะคะกล่าวคำสัญญาหลายอย่างนะคะที่ไม่เคยรักษาคำสัญญาได้ Normally, if it's New Year, most of us are making our New Year's resolutions, right? อย่างเช่นถ้าเป็นวันปีใหม่นะคะเราก็จะมีคำอวยพรวันปีใหม่ But the question is, did we manage to follow those promises or resolutions for the rest of the year? มีคำสัญญากับตัวเองสำหรับวันปีใหม่นะคะแต่ว่าคำถามก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไปในช่วงที่เหลือของปีพวกเราได้รักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองหรือเปล่า I don't think so. คิดว่าไม่นะคะ You know, this year, I made a promise to myself that I would not eat meat anymore. รู้ไหมคะปีนี้พูดนะคะได้สัญญากับตัวเองว่าปีนี้จะไม่รับประทานเนื้อสัตว์อีก But you know, after 2 weeks, หลังจาก2 สัปดาห์ I couldn't help myself but to eat meat again. เราช่วยไม่ได้นะคะกลับไปทานเนื้อสัตว์เหมือนเดิม See, it's really hard to keep our promises. เป็นเรื่องยากจริงๆถ้าที่จะรักษาคำสัญญาของตัวเอง One of Jesus' disciples made a promise that he didn't keep. มีสาวกของพระเยซูคนหนึ่งนะคะได้ให้คำมั่นสัญญาเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาต้องรักษาไว้ He said that he would lay down his life for Jesus. เขาให้คำสัญญาว่าเขาจะวางชีวิตเขาทั้งชีวิตให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า That he would give up everything for his master. แล้วก็จะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระเยซู He said it the night before Jesus died. เขาพูดคำสัญญานี้คืนหนึ่งก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะสิ้นพระชนม์ And as you know, within few hours, he had denied that he even knew who Jesus was 3 times. แต่ว่ารู้ไหมคะก่อนที่จะถึงรุ่งสางก่อนที่จะจบคืนนั้นหลังจากที่ให้สัญญาเขากลับปฏิเสธพระเยซูถึง3 ครั้งด้วยกัน Do you know who this man is? รู้ไหมคะว่าคนนี้คือใคร Who? รู้ไหมคะ It's Simon Peter. เป็นซีโมนเปโตร If you look back to verse 3 of John chapter 21, you get an insight into Peter's thinking after his failure. ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะที่จอห์นถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะที่ข้อที่3นะคะของโยฮันบทที่21ดูข้อ3นะคะเราจะเห็นว่าเปโตรเขาคิดยังไงนะคะสำหรับความล้มเหลวของเขา It says here, I'm going out to fish, Simon Peter told the other disciples. ซีโมนเปโตรบอกเพราะว่าข้าจะไปจับปลาเขาทั้งหลายจึงพูดกับท่านว่าเราจะไปด้วย And they said, we will come with you. So they went out to the boat, but they caught nothing. แล้วพวกเขาก็เลยออกไปลงเรือนะคะแต่คืนนั้นก็จับปลาได้เลย When Peter says that he is going out to fish, เมื่อตอนที่ซีโมนเปโตรบอกว่าจะออกไปจับปลา he is not saying that he is going out for a relaxing night on Lake Galilee. เขาไม่ได้หมายถึงว่าจะออกไปพักผ่อนสบายๆในทะเลกาลิเลีย But that he is going back to his old life as a fisherman. แต่ว่าเขาหมายถึงว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นชาวประมงจับปลา Before he came into contact with Jesus. ก่อนที่เขาจะมารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า Before he became a disciple. ก่อนที่จะมาเป็นอัครสาวกของพระองค์ Peter, being failed, เปโตรเคยล้มเหลว
was on the point of abandoning his Christian faith. แล้วก็อยู่ในจุดที่กำลังที่จะยกเลิกความเชื่อในฐานะเป็นคริสเตียน But within a few hours, everything has changed. แต่ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป Despite Peter's failure, he has forgiven. เมื่อเขาเกิดความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนั้นได้รับการยกโทษ And reminded what it really means to be a Christian. แล้วก็เป็นการเตือนว่าการเป็นคริสเตียนจริงๆนั้นเป็นอย่างไร That you know, being a Christian is not primarily about believing a set of truths. จริงๆการเป็นคริสเตียนไม่ใช่แค่เราเชื่อข้อเท็จจริงบางอย่าง Or relating to a group of people. หรือว่าการที่เราไปมีสัมพันธภาพกับผู้อื่น Or belonging to an institution. หรือว่าการที่ไปสังกัดหรือไปขึ้นอยู่กับโบสถ์หรือที่ใดที่หนึ่ง But about knowing a person. แต่เป็นเรื่องของการที่เราเรียนรู้ที่จะรู้จักใครคนหนึ่ง And more than just knowing him, loving him. แล้วก็มากกว่าการแค่รู้จักก็จะต้องรักเขาด้วย And that is loving Jesus Christ. นั่นคือการที่รักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า And as we will see, these verses tell us what real love for Jesus involves. ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าในจากข้อพระคัมภีร์นี้นะคะว่าการที่เรารักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆนั้นเป็นอย่างไร First, we have the supreme love. อันดับแรกก็คือจะต้องมีความรัก Look at verses 15 to 17 of chapter 21. เราลองเปิดไปที่โยฮันบทที่21ข้อ15ถึงข้อที่17 So when they had dined, Jesus asked Simon Peter, Simon, son of Jonas, do you love me more than this? Then Simon answered, Yes, Lord, you know I love you. Then Jesus said unto him, Feed my lambs. Jesus asked Simon Peter 3 times. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระเยซูตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิดแล้วพระองค์ก็ตรัสถามแบบนี้ถึง3 ครั้ง Jesus' first question to Peter was, Do you truly love me more than this? คำถามที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าถามซีโมนเปโตรคือเป็นเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ We cannot really be sure what Jesus meant by the word this in chapter 16. เราไม่สามารถมั่นใจได้นะคะว่าไม่รู้ความหมายจริงๆนะคะว่าองค์พระเยซูหมายความว่าอย่างไรนะคะ Is Jesus asking Peter if he loved him more than he loved those fishing boats and nets? เป็นคำถามที่หมายความว่าพระองค์กำลังถามเปโตรว่ารักพระองค์มากกว่ารักเรือประมงแล้วก็ไอ้ตาข่ายดักปลาหรือเปล่า Or he could be asking Peter if he loved him more than the other disciples did. หรือว่ากำลังถามว่าเปโตรรักพระองค์มากกว่าอัครสาวกคนอื่นๆ It doesn't really matter which it is, right? Because the main question is clear. จริงๆแล้วก็อาจจะไม่สำคัญมากนะเพราะว่าคำถามหลักนั้นชัดเจน Jesus wants to know if Peter loves him supremely. พระองค์อยากทรงทราบว่าเปโตรรักพระองค์จนสุดจิตสุดใจหรือเปล่า More than anyone or anything else in this world. มากกว่าที่รักคนอื่นหรือรักสิ่งอื่นในโลกนี้ Let me tell you a story. ขอเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะ There was a couple. มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง They were about to get married. เป็นคู่หมั่นนะคะกำลังจะแต่งงาน But all of a sudden, the girl had broken off their engagement. แต่ว่าอยู่ทันใดนั้นก็ผู้หญิงก็ยกเลิกงานมั่น Then several months later, the guy received a love letter from the girl. หลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะคะผู้ชายก็ได้รับจดหมายรักจากผู้หญิง The letter goes like this. ในจดหมายรักเขียนแบบนี้ My ever dearest Jimmy. จิมมี่สิทธิที่รักของฉัน No words could ever express the great unhappiness that I felt since breaking up with you. ไม่มีคำพูดใดที่จะมาบรรยายความรู้สึกความสุขที่ฉันได้รับหลังจากที่ฉันเลิกกับเธอ Please say you'll take me back. ความทุกข์นะคะที่ฉันรับหลังจากที่เลิกกับเธอกรุณาให้กลับมาคืนดีกันเถอะ No one could ever take your place inside my heart. ไม่มีใครเลยที่สามารถแทนที่เธอในหัวใจของฉันได้
So please forgive me. กรุณายกโทษให้ฉันเถิด I love you. I love you. I love you. ฉันรักคุณ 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 Yours forever, Marie. เป็นของคนตลอดกาลมารี Then under the letter, she wrote, แล้วก็ข้างใต้สุดก็เขียนว่า P.S. Congratulations on winning the state lottery. ปลขอแสดงความยินดีที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง How many of you believe that her words of love are true? พวกเรากี่คนที่เชื่อคะว่าไอ้ที่เขียนจดหมายรักข้างบนเนี่ยเป็นความจริง She said she loved him, right? เธอบอกว่าเธอรักผู้ชายคนนี้ถูกไหมคะ She said she wanted him back. แล้วก็อยากจะคืนดีด้วย But it was fairly obvious that it wasn't him she really wanted. แต่ว่าค่อนข้างชัดเจนว่าเธอสนใจอย่างอื่น She was willing to love him because he had lots of money now. ตอนนี้ที่เธอรักเขาเพราะว่าเขามีเงินเยอะได้ตอนเนี้ย But once the money was gone, so would she. ถ้าเกิดเงินเขาหมดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น For the girl, to live was the lottery. For the girl, to live was the lottery. สำหรับผู้หญิงนะคะที่จะกับลอตเตอรี่ For her, to live was the value of his wealth and the blessings that would bring to her. เธออยู่เพราะว่าความมั่งมีที่เขาสามารถบรรดาลให้เธอได้ But she really didn't love him. แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้รักเขาเลย And she really didn't want to live for him. แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเขา Her love is called fair weather love. ความรักแบบนี้เรียกว่าความรักแบบ As long as the weather is fine and pleasant, she will love him. แบบตอนที่บรรยากาศดีระหว่างที่อากาศยังดีๆหรือทุกอย่างยังดีเขาก็จะยังรักกันอยู่ Too often, Christians can respond to God in the same way. แล้วก็น่าเสียใจนะคะว่าบางทีพวกเราก็เป็นอย่างนั้นในความรักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า As long as God does what we ask, ตราบใดเท่าที่พระองค์ทรงทำในสิ่งที่เราทูลขอ as long as He answers our prayers the way we want them answered, และก็พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราในแบบที่เราต้องการ as long as life goes exactly the way we want it to, ตราบใดเท่าที่ชีวิตเนี่ยมันดำเนินไปอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น then we will live for Him. ในตอนนั้นเองที่เราใช้ชีวิตของเราเพื่อพระองค์ But what if not? แล้วถ้าไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ What if God won't do that? ถ้าเกิดว่าพระเยซูไม่ได้ทำถ้าพระเจ้าไม่ได้ทำแบบนั้นให้เรา Would we abandon God? พวกเราจะทิ้งทอดทิ้งพระองค์ไปหรือเปล่า I wonder what it is that He most value in life. เราข้าพเจ้าสงสัยนะคะว่าพวกเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต Is it money, เป็นเงินหรือเปล่า family, ครอบครัว work? งาน The main or the one way of working that out is to think what thing that you would be most afraid to lose. วิธีการที่เราจะค้นหานะคะว่าเราเนี่ยให้มีค่าสิ่งใดที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราก็คือให้เราลองนึกทบทวนดูว่าถ้าเราเนี่ยต้องสูญเสียอะไรไปอันไหนที่เราทนไม่ได้ But whatever it is, God wants to be at the very top of that scale in our lives. ไม่ว่าสิ่งนั้นคำตอบของเราจะคืออะไรนะคะพระเจ้าอยากทรงที่จะอยู่ข้างบนสุดนะคะของทั้งหมดที่เรารู้สึกว่าเรา Jesus wants to be on the top of my priority, your priority, our priority. พระเยซูทรงอยากจะอยู่ข้างบนเป็นที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้พูดสำหรับพวกเราทุกคน Second, real love for Jesus is suffering now. ข้อ2นะคะความรักของเราต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความรักที่ต้องทนทุกข์ทรมาน Let's look at verse 18 of John chapter 21. พวกเราลองมาดูที่บทที่21เหมือนเดิมนะคะข้อที่18 Jesus compares life's Peter when he was young. องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเปรียบเทียบชีวิตของเปโตรตอนที่เขายังเป็นหนุ่ม Before he started to follow Jesus, ก่อนที่เขาตัดสินใจที่จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า to what his life will be like when he is old as a result of following God.
และก็ทรงเปรียบเทียบว่าชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อตอนที่เขาอายุมากขึ้นแก่ชราแล้วก็ตัดสินใจที่จะตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าต่อไป When Peter was younger, he was free to dress and to go where he wanted to go. เมื่อตอนที่เปโตรยังหนุ่มเขาเนี่ยมีอิสระสามารถไปไหนมาไหนก็ได้ตามที่เขาต้องการ But because of his future faithfulness to God, แต่เพราะว่าความสัตย์ซื่อต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า he will find himself being dressed and led to where he doesn't want to go to. เขาก็เมื่อตอนที่เขาอายุมากขึ้นในนี้บอกว่าเขาจะคนอื่นจะคาดเอวแล้วก็พาเขาไปในที่ที่เขาไม่ต้องการไป A place where he would have to stretch out his hand. แล้วก็เป็นที่ที่เขาจะต้องเหยียดมือออก Jesus is telling Peter that he will face crucifixion. ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้ากำลังบอกเปโตรว่าในอนาคตเปโตรจะต้องถูกตรึง For following and proclaiming him. เนื่องจากการติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า And Peter was indeed crucified. แล้วก็จริงๆแล้วเปโตรก็ถูกตรึง There was a teenager who doesn't want to be seen in public with her mother because her mother's arms were terribly disfigured. มีหญิงวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะไม่อยากที่จะออกไปไหนกับคุณแม่ของเขาเพราะว่าคุณแม่ของเขามีแขนข้างนึงซึ่งเสียแขนเสีย One day, วันหนึ่ง as they went shopping, พวกเขาออกไปซื้อของ the mother took her shopping and reached out her hand. คุณแม่ก็พาเขาไปซื้อของแล้วก็ยื่นมือออก The clerk in the department store looked horrified. ยื่นไปหยิบกระเป๋านะคะแล้วก็ยื่นมือออกไปหยิบกระเป๋าคนที่อยู่ที่ร้านที่ซื้อของเนี่ยดูเห็นมือแม่ก็ตกใจมาก Because he saw the mother's hand. เพราะว่าเห็นลักษณะมือ Later, crying, หลังจากนั้นนะคะก็เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้ the girl told her mother how embarrassed she was. เขาก็บอกคุณแม่เด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้ก็บอกคุณแม่ว่าเขาอายแค่ไหน Understandably hurt, คุณแม่เนี่ยรู้สึกเจ็บปวด the mother waited for an hour before going to her daughter's room to tell her for the first time what happened. คุณแม่ก็รออยู่1 ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็ไปที่ห้องของลูกสาวเพื่อที่จะไปเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก She said, "You know, when you were a baby, ลูกรู้ไหมตอนที่ลูกยังเป็นเด็กทารก I woke up to a burning house. I woke up to a burning house. อ๋อคุณแม่ตื่นขึ้นมาแล้วไฟกำลังไหม้บ้านอยู่ Your room was on fire. ห้องของลูกมีไฟไหม้ Flames were everywhere. มีเปลวไฟอยู่ทั่วไปหมดทุกที่ I could have gotten out the front door, you know. จริงๆคุณแม่ก็สามารถวิ่งออกทางประตูหน้าได้ลูกรู้ไหม But I decided I'd rather die with you than leave you to die alone. แต่คุณแม่ตัดสินใจว่ายอมตายไปกับลูกดีกว่าที่จะปล่อยให้ลูกตายคนเดียว I ran through the fire and wrapped you around in my arms. คุณแม่วิ่งฝ่าเปลวไฟเข้าไปแล้วก็กอดลูกไว้ในอ้อมแขน When I went back through the flames, เมื่อคุณแม่ย้อนกลับไปตรงที่มีเปลวไฟ my arms on fire. แขนของคุณแม่ทั้งสองแขนของคุณแม่ก็ติดไฟ When I got outside the lawn, เมื่อตอนที่ออกไปถึงนอกบ้านได้แล้ว the pain was agonizing. ตอนนั้นความเจ็บปวดมันสุดที่จะบรรยาย But when I looked at you, แต่เมื่อคุณแม่มองที่ลูก all I could do was rejoice ตอนนั้นคุณแม่ดีใจมาก that the flames hadn't touched you. ที่เปลวไฟไม่โดนลูกเลย The girl looked at her mother, crying, เด็กผู้หญิงก็เลยขึ้นมองคุณแม่แล้วก็ร้องไห้ weeping in shame and gratitude. รู้สึกละอายใจแล้วก็เสียใจ She kissed her mother's hands. แล้วก็จูบคุณแม่ We can see the mother's love to his daughter by suffering. จะเห็นได้ว่าคุณแม่รักลูกแล้วก็เป็นความรักที่เสียสละแล้วก็ยอมทนทุกข์ That's how God loves us too. นั่นเป็นอย่างเดียวกันที่พระเยซูทรงรักเราด้วย In John chapter 3 verse 16 it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life." ในโยฮันบทที่ 3ก็บอกถึงความรักของพระองค์แล้วว่าพระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาตายเพื่อพวกเราทุกคน God sacrificed his only Son for us because he loves us. พระเจ้าทรงเสียสละลูกชายคนเดียวของพระองค์บุตรชายคนเดียวของพระองค์เพื่อพวกเรา So real Christian love is first, what was that? Supreme love. Second, we have the suffering love.
And finally, we have the submitting love. ดังนั้นความรักในพวกเราในฐานะคริสเตียนก็มี3แบบนะคะอันที่1อันแรกก็คือความรักอันสูงสุดลึกล้ำนะคะอันที่2คือความรักแบบยอมทนทุกข์ทรมานแล้วก็นี่คืออันที่3 Let's look at the very end of verse 19 of John chapter 21. What are the two last words? ให้พวกเรายังอยู่ที่โยฮันบทที่21 Two very ให้พวกเราดูที่ข้อ19คำสุดท้ายนะคะ Two very simple words. Follow me. มีคำง่ายๆนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ But they have deep consequences. ใต้สุดเลยนะคะบอกว่าตามเรามานะคะเป็นคำง่ายๆที่มีความหมายลึกล้ำ They mean that people who love Jesus are to walk in his footsteps. หมายความว่าคนที่รักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะต้องดำเนินตามรอยของพระองค์ And to do the same as he would. แล้วก็ทำในสิ่งที่พระองค์จะทรงทำ In other words, we need to submit to him. หรือในอีกในหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องทำตามอย่างพระองค์ A person who doesn't love God can't claim to really submit on his will. คนที่ไม่ได้รักพระองค์จริงๆนั้นไม่สามารถที่จะทำตามอย่างที่พระองค์บอกได้ There was a story again. มีเรื่องเล่าอีกนะคะ There was a captain of a ship. มีกัปตันเรือคนหนึ่ง As he sailed into the dark sea, ระหว่างที่กำลังแล่นเรือไปอยู่ในท้องทะเล he saw faint lights in the distance. ก็เห็นเป็นแสงไฟแวบๆอยู่ไกล Quickly, he told his signalman to send a message. ๆเขาก็เลยรีบบอกต้นหนนะคะที่เป็นคนส่งสัญญาณให้ส่งสัญญาณออกไป Change your course 10 degrees south. That's the message. ก็ส่งสัญญาณออกไปว่าให้มุ่งหน้าไปทางใต้อะไรสักอย่าง Then a return message was received. แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกส่งสัญญาณกลับมา Change your course 10 degrees north. ก็บอกว่าหันหัวเรือไปทางเหนือ The captain was angered. กัปตันก็โมโหอุตส่าห์ส่งสัญญาณไปแล้ว His command has been ignored. เพราะว่าคำสั่งของเขาไอเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยปฏิเสธไม่ทำตาม So he sent a second message. ดังนั้นก็เลยส่งสัญญาณไปอีก Change your course 10 degrees south. I am the captain. หันหัวเรือมุ่งไปทางทิศใต้ฉันเป็นกัปตันเรือ Soon, another message was received. ไม่นานจากนั้นก็มีสัญญาณกลับมา Change your course 10 degrees north. I am Seaman Jones. หันหัวเรือมุ่งไปทางทิศเหนือฉันคือซีเมนโย Immediately, the captain sent a third message. ทันใดนั้นกัปตันก็เลยตัดสินใจส่งสัญญาณไปอีกเป็นอันที่3 Knowing the fear it would arouse. Okay, this was the third message. นี่คืออันที่3 Change your course 10 degrees south. I am a battleship. หมุนเรือหันหัวเรือกลับมุ่งไปทางใต้ฉันเป็นเรือรบ Then a reply came. หลังจากนั้นคำตอบก็กลับมา Change your course 10 degrees north. I am a lighthouse. หันหัวเรือกลับมุ่งไปทางเหนือฉันเป็นประภาคาร Are there areas of your life that you're not following God's commands? มีช่วงไหนในชีวิตของเราที่เราไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าบ้าง You are in rebellion against the Bible's teaching? อาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ James 4 verse 7 and 8 says, Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Draw nigh to God and he will draw nigh to you. James chapter 4 verse 7 and 8. อย่าบอกนะคะ
I repeat, James 4 verse 7 and 8 says, Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Draw nigh to God and he will draw nigh to you. จงถวายตัวเองนะคะให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าปฏิเสธมารซาตานนะคะแล้วก็มารซาตานก็จะไปจากท่าน So real love for Jesus is first supreme love, loving him above anything and anyone else in the world. ดังนั้นความรักสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอันดับแรกคือรักพระองค์ยิ่งกว่าสุดจิตสุดใจยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลก Second, suffering love. ดังที่สองก็คือรักแบบที่ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อพระองค์ Being prepared to accept the consequences of following him. ยอมรับสิ่งที่อาจจะเกิดตามมาจากการที่เราตัดสินใจที่จะติดตามพระองค์ And third, we have the submitting love. แล้วก็อันที่สามคือการที่รักพระองค์โดยที่ยอมทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ Putting your whole life under his authority. โดยที่เอาชีวิตวางชีวิตเราทั้งชีวิตนะคะไว้ใต้พระหัตถ์ของพระองค์ Today, when Jesus asked you, วันนี้ตอนที่พระเยซูทรงถามพวกเราทุกท่านถามพวกเราทุกคนว่า Do you love me? ท่านรักเราหรือเปล่า What would be your answer? คำตอบของเราจะเป็น Is it a yes เป็นคำว่า or is it a no? หรือเป็นคำตอบว่าไม่ Before I end my message this morning, ก่อนที่จะจบคำเทศนาในเช้าวันนี้ allow me to sing this song to you. It is entitled Will You Love Jesus More? ก็อยากจะร้องเพลงนะคะเพลงหนึ่งรักพระองค์ยิ่งกว่าสิ่งใด Just turn your eyes on me, and I feel that what I've been called to do, there's someone else I want you to see. Will you love Jesus more when we go on our separate ways? When this moment is a memory, will you remember his face? Will you look back and realize you've sensed his love more than you did before? I pray for nothing else than for you to love Jesus more. I'd like to keep these memories in frames of gold and silver, and reminisce a year from now about the smiles we've shared. But the love that's been